เศรษฐกิจอย่างนี้ทุกคนก็อยากได้อาชีพเสริมกันค่ะแต่ติดตรงที่ต้นทุนน้อยนะคะฟังทางนี้ค่ะวันนี้เรามาแจกสูตรลอนดอนเค้กนะคะเมนูไวรัลตัวดังนะคะทำขายได้กำไรเน้นๆเกิน 60% แน่นอนค่ะอยู่ที่ราคาที่เราจะตั้งขายกันนั่นเองค่ะสูตรนี้นะคะจะอบในถาด8 คูณ 8 นิ้วค่ะตัดแบ่งได้8ชิ้นใหญ่ขายชิ้นละแล้วแต่จะตั้งนะคะจะอยากได้กำไรเกิน 60% แนะนำให้ตั้งอยู่ที่ชิ้นละ65 บาทสบายๆเลยนะคะตอนแรกนะคะจะสำคัญที่สุดเลยก็คือเรามาทำเนื้อเค้กฝัดหนึบหนับในถาด8 คูณ 8 กันก่อนค่ะสูตรนี้เราได้ดีไซน์มาให้ใช้น้ำมันพืชและผงโกโก้ล้วนนะคะเพื่อเซฟต้นทุนไม่ง้อเนยเค็มราคาแพงนะคะเราไปดูวิธีทำอย่างละเอียดกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะเลือกใช้นะคะผงโกโก้ยี่ห้อดิมมี่ใส่น้ำมันก่อนนะคะแนะนำให้เป็นน้ำมันลำข้าวเพราะจะได้ไม่มีกลิ่นหืนหลังจากนั้นใส่ผงโกโก้ดิมมี่ลงไปค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะเราจะได้เนื้อเนียนในลักษณะอย่างนี้นะคะหลังจากนั้นใส่เกลือลงไปค่ะเพื่อการใส่เกลือลงไปเนี่ยเพื่อจะดึงนะคะรสชาติของผงโกโก้นั่นเองค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันเนื้อสัมผัสจะเป็นคล้ายๆทรายหยาบๆที่โดนน้ำเปียกๆนะคะส่วนนี้แหละค่ะที่ทำให้เป็นเนื้อฟรัดนั่นเองค่ะหลังจากนั้นค่ะเทตอกไข่นะคะทีละลูกเราจะใช้ไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน3ฟองค่อยๆตอกทีละลูกนะคะเน้นย้ำว่าเป็นไข่ไก่ใหม่และสดนะคะเพราะจะทำให้เนื้อเค้กนั้นอร่อยนะคะมากยิ่งขึ้นค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะตีไข่นะคะกับส่วนผสมของโกโก้แล้วก็น้ำตาลให้เข้ากันนะคะตีจนเป็นเนื้อเหนียวหนึบในลักษณะอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะมันรวมกันแล้วนะคะหลังจากนั้นค่ะใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบค่ะหลังจากนั้นนะคะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปค่ะค่อยๆล่อนลงไปนะคะล่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์เสร็จแล้วคนนิดนึงนะคะหลังจากนั้นแนะนำให้ใช้พายค่ะขั้นตอนนี้สำคัญนะคะเราใช้พายตลบไปมาค่ะในลักษณะนี้ค่อยๆตลบขึ้นตลบลงตลบขึ้นตลบลงนะคะด้วยความรวดเร็วนะคะจะเห็นได้ว่านะคะมันหนึบแล้วนะคะเห็นไหมคะหนึบนะคะเนื้อหนึบหนับเลยนะคะหลังจากนั้นค่ะให้เพื่อนๆนะคะใส่นะคะในถาด8 คูณ 8ในลักษณะอย่างนี้แล้วก็ทำนะคะรองในลักษณะอย่างนี้เพราะว่าจะดึงออกมาง่ายมากในการตัดนั่นเองค่ะค่อยๆเทลงไปค่ะเนื้อมันจะเหนียวหน่อยนึงนะคะเทลงไปแล้วเคาะค่ะให้มันไปตามมุมให้ทั่วค่ะค่อยๆเคาะนะคะใจเย็นๆค่ะเคาะไปนะคะหลังจากนั้นเอาไปอบนะคะ165 องศานะคะเป็นเวลา25 นาทีค่ะเสร็จแล้วค่ะได้เค้กแล้วนะคะหลังจากนั้นเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะแช่ตู้เย็นชั้นล่างนะคะประมาณ1 ชั่วโมงต่อมาคือชั้นครีมคาราเมลต้มสุกที่เป็นไฮไลท์นะคะเคล็ดลับคุมทุนนะคะคุมทุนให้ได้กำไรพุ่ง 60% คือการใช้ผงวิปปิ้งครีมของดรีมมี่มาละลายกับนมข้นจืดค่ะใส่นมข้นจืดกับวิปปิ้งครีมลงไปค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะให้วิปปิ้งครีมนะคะกับนมจืดนะคะนมข้นรสจืดนั้นเข้าด้วยกันนะคะการใช้นมข้นรสจืดนั้นจะช่วยประหยัดต้นทุนค่ะหลังจากนั้นใช้น้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำตาลทรายขาวลงไปค่ะเนื้อจะไม่หวานมากนะคะสูตรนี้ค่ะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะเปิดไฟค่ะกลางค่อนอ่อนค่ะค่อยๆสะบัดไปเรื่อยๆอย่าคนเป็นอังขาดนะคะไม่งั้นเป็นผลึกนั่นเองค่ะสะบัดไปเรื่อยๆเลยค่ะค่อยๆสะบัดลงไปนะคะสะบัดไปเรื่อยๆเราจะเห็นว่านะคะมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะสีนะคะเอาที่เราชอบนั่นเองค่ะและที่สำคัญน้ำตาลต้องละลายหมดค่ะเพราะเรามีส่วนผสมของน้ำตาลทรายแดงด้วยมันจะดูสีค่อนข้างยากจะได้เห็นในลักษณะอย่างนี้นะคะปิดไฟนะคะแล้วค่อยๆเทนะคะในส่วนของนมข้นจืดและวิปปิ้งครีมลงไปค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนค่ะแล้วเปิดไฟนะคะต่ำที่สุดเลยค่ะคนค่ะส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ
ได้ความหนืดตามที่เราชอบแล้วถึงจะใส่เนยลงไปค่ะค่อยๆใส่เนยลงไปนะคะแล้วก็คนอีกครั้งหนึ่งค่ะเนื้อมันจะเหลวๆอยู่นะหลังจากนั้นเอาไปใส่ถ้วยค่ะเพื่อเอาเข้าตู้เย็นนั่นเองค่ะรอให้มันเย็นค่ะแล้วเอาถุงนะคะปิดในลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วนำเข้าแช่ตู้เย็นเลยค่ะหลังจากนั้นเรามาทำการหนาดช็อกโกแลตกันนะคะเราจะใช้นะคะของช้างทองนะคะช็อกโกแลตตัวนี้เป็นของช้างทองเราตัดหั่นให้ละเอียดที่สุดนะคะหลังจากนั้นค่ะเทค่ะในส่วนของนมจืดลงไปนะคะซึ่งนมจืดนี้เราจะต้องเอาไปเวฟนะคะหลังจากนั้นปล่อยให้นมนะคะมันซึมเข้านะคะช็อกโกแลตทิ้งไว้แล้วก็ค่อยๆคนค่ะคนไปเรื่อยๆนะคะจนช็อกโกแลตนะคะเป็นเนื้อเดียวกันในลักษณะอย่างนี้ใส่เนยจืดลงไปค่ะใส่เนยสดรสจืดลงไปนะคะซึ่งตัวนี้เราใช้ของมิตแมทนั่นเองค่ะค่อยๆคนเข้าไปให้หมดเลยนะคะคนนะคะแล้วพักให้เย็นค่ะแล้วถึงเอาไปตกแต่งเค้กกันนะคะวิธีเซตง่ายๆให้เย็นเร็วที่สุดก็คือแช่ตู้เย็นเหมือนเดิมค่ะหลังจากนั้นเราก็เอาเนื้อเค้กออกมาค่ะเนื้อเค้กนะคะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ตัดนะคะเป็น3ท่อนด้วยกันนะคะค่อยๆตัดค่ะแบ่งออกมาเป็น3ส่วนค่ะแล้วใช้ช็อกโกแลตกานาชนะคะกอดลงไปนะคะหลังจากนั้นค่ะใช้พายนะคะค่อยๆเกลี่ยค่ะให้เสมอกันทำขอบนะคะเพื่อที่จะใส่วิปปิ้งครีมนั่นเองค่ะวิปปิ้งครีมจะเห็นได้ว่ามันเหนียวหนึบทำขอบค่ะใส่คาราเมลนั่นเองค่ะค่อยๆใส่คาราเมลไปตรงกลางนั่นเองค่ะจะเห็นได้ว่าคาราเมลนั้นเหนียวหนึบมากๆเลยนะคะใส่ลงไปหลังจากนั้นประกบอีก1ชั้นค่ะตกแต่งเหมือนเดิมเลยค่ะตกแต่งเหมือนเดิมทุกครั้งเลยนะคะใส่คาราเมลและก็ปิดท้ายนะคะด้วยเค้กนะคะแล้วก็กานาชนะคะและตกแต่งด้านข้างด้วยกานาชทั้งหมดที่เหลืออยู่นะคะมันจะพอดีเลยแล้วนำไปแช่ตู้เย็นนะคะทิ้งไว้1คืนค่ะให้มันเซ็ตตัวหลังจากนั้นค่ะตัดแบ่งกันเลยค่ะค่อยๆตัดแบ่งในลักษณะอย่างนี้นะคะตัดพร้อมเสิร์ฟกันแล้วนะคะชิ้นนี้นะคะจะได้อยู่ที่ประมาณ8ชิ้นละ65 บาทถ้าเกิดใครจะตัดชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะลองเอาไปต่อยอดสร้างรายได้กันนะคะช่วงนี้เค้กลอนดอนช็อกโกแลตนะคะฮิตมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ